เป็นเวลากว่าศตวรรษที่ปริศนาของฆาตกรต่อเนื่องที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ยังคงไร้คำตอบแจ็คเดอะริปเปอร์ผู้สร้างความหวาดกลัวในย่านไวท์แชปเปิลของลอนดอนในปี 1888 ด้วยการฆาตกรรมและชำแหละศพผู้หญิงอย่างโหดเหี้ยมได้หลบหนีการจับกุมและทิ้งปริศนาไว้เบื้องหลังทั้งผู้ต้องสงสัยนับร้อยและทฤษฎีนับพันที่พยายามเฉลยตัวตนที่แท้จริงของเขาแต่ว่าล่าสุดเมื่อนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษรัสเซล เอ็ดเวิร์ดก็ได้อ้างว่าได้วิเคราะห์ DNA จากผ้าคลุมไหล่ของเหยื่อรายหนึ่งและเปิดเผยได้ว่าฆาตกรนั้นคือชายช่างตัดผมชาวโปแลนด์คนหนึ่งครับติดตามหาข้อเท็จจริงกับเรื่องราวนี้ได้ในอารอน คอสมินสกี้ตำนาน137 ปีเขาคือแจ็คเดอะริปเปอร์จริงหรือไม่1. เหตุการณ์สยองในไวท์แชปเปิลย้อนรอยฆาตกรรมลอนดอนตะวันออกในปี 1888 เป็นพื้นที่ที่ความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางสังคมปรากฏชัดเจนย่านไวท์แชปเปิลแออัดไปด้วยประชากรกว่า 30,000 คนโดยมีการอพยพของชาวไอริชและชาวยิวจากยุโรปตะวันออกเข้ามาอย่างต่อเนื่องสภาพความเป็นอยู่เลวร้ายเด็ก55%เสียชีวิตก่อนอายุ 5 ขวบมีความรุนแรงการปล้นชิงและการดื่มสุรานั้นมีให้เห็นเป็นเรื่องปกติในพื้นที่นี้มีโสเภณีมากกว่า 1,200 คนและผู้คนอีกประมาณ 8,500 คนอาศัยอยู่ในที่พักอาศัยราคาถูกที่เรียกว่า Coffin Bed ด้วยค่าเช่าเพียงวันละ 4 เพนนีในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั้นเองโสเภณี 5 รายถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมระหว่างวันที่ 31 สิงหาคมถึง 9 พฤศจิกายนผู้เคราะห์ร้ายทั้ง 5 คือแมรี่แอนนิโคลส์แอนนี่แชปแมนอลิซาเบธสไตรท์แคทเธอรีนเอ็ดโดสและมารีเจนเคลลี่ถูกเรียกว่า Canonical Five เนื่องจากมีลักษณะการถูกสังหารในรูปแบบเดียวกันทุกศพถูกปาดคอให้เสียชีวิตก่อนจะถูกชำแหละอวัยวะภายในโดยเฉพาะอวัยวะในระบบสืบพันธุ์ 2. การสืบสวนที่ไร้ข้อสรุปเมื่อคดีฆาตกรรมทวีความรุนแรงขึ้นตำรวจนครบาลลอนดอนได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า 2,000 นายสอบปากคำผู้คนมากกว่า 300 คนและกักตัวผู้ต้องสงสัย 80 รายแต่ด้วยข้อจำกัดของเทคโนโลยีการสืบสวนในศตวรรษที่ 19 ทำให้การติดตามจับกุมฆาตกรเป็นไปอย่างยากลำบากไม่มีการเก็บลายนิ้วมือไม่มีฐานข้อมูลประวัติอาชญากรไม่มีการถ่ายภาพสถานที่เกิดเหตุอย่างเป็นระบบและไม่มีการวิเคราะห์ DNA เหมือนในปัจจุบันความล้มเหลวของตำรวจถูกโจมตีอย่างหนักจากสื่อมวลชนและสาธารณชนนิตยสารพันช์ถึงขั้นล้อเลียนด้วยการ์ตูนตาบอดจับแมวหรือ Blind Man Buff แสดงให้เห็นถึงความไร้ประสิทธิภาพของการสืบสวนของตำรวจนครบาลในขณะนั้นท่ามกลางความล้มเหลวของตำรวจชาวบ้านในย่านไวท์แชปเปิลได้รวมตัวกันจัดตั้งคณะกรรมการเฝ้าระวังไวท์แชปเปิลเพื่อลาดตระเวนตามท้องถนนและเสนอรางวัลนำจับฆาตกรถึง50 ปอนด์ซึ่งมีมูลค่าเทียบเท่ากับ 5,900 ถึง 86,000 ปอนด์ในปัจจุบันคิดเป็นเงินไทยมูลค่ากว่า 3,700,000 บาทพวกเขายังว่าจ้างนักสืบเอกชนเพื่อสอบสวนพยานอย่างอิสระแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ไม่สามารถนำไปสู่การจับกุมได้คดีนี้จึงกลายเป็นหนึ่งในคดีอาชญากรรมที่ไม่สามารถไขได้ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ 3. อารอน คอสมินสกี้อารอน คอสมินสกี้เกิดเมื่อวันที่ 11 กันยายน ปี 1865 ในเมืองคลอดาวาประเทศโปแลนด์ซึ่งในขณะนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิรัสเซียครอบครัวของเขาอพยพหนีการปราบปรามชาวยิวที่เรียกว่าโพกรอมมายังลอนดอนตะวันออกในช่วงต้นทศวรรษที่ 1880 คอสมินสกี้มีอาชีพเป็นช่างตัดผมอาศัยอยู่ใกล้กับสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมและมีความเชี่ยวชาญในการใช้มีดจากอาชีพของเขาในช่วงการสืบสวนคดีแจ็คเดอะริปเปอร์คอสมินสกี้เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย3 คนหลักที่ตำรวจให้ความสนใจมีรายงานว่าพยานเคยระบุตัวเขาว่าอยู่กับเหยื่อรายหนึ่งแต่สุดท้ายพยานก็ไม่ยอมให้การต่อทำให้ตำรวจไม่มีทางเลือกนอกจากปล่อยตัวเขาไปในปี 1889 คอสมินสกี้เข้าสู่เวิร์กเฮาส์หรือโรงงานภายใต้ระบบกฎหมายประชาสงเคราะห์ของอังกฤษด้วยสภาพยากไร้และเขาได้รับการปล่อยตัวในปีเดียวกันแต่ไม่นานก็ถูกส่งตัวเข้าสถานพยาบาลจิตเวช
ชีวิตของคอสมินสกี้จบลงอย่างน่าเศร้าในสถานพยาบาลจิตเวชเมื่อวันที่ 24 มีนาคม ปี 1919 ด้วยโรคเนื้อเน่าร่างกายของเขาถูกฝังในสุสานอิสต์แฮมในลอนดอนตะวันออก 3 วันหลังจากเสียชีวิตที่ยากลำบากของเขาเป็นภาพสะท้อนของชีวิตผู้อพยพในลอนดอนยุควิกตอเรียนที่ต้องเผชิญกับความยากจนอคติทางเชื้อชาติและปัญหาสุขภาพจิตโดยปราศจากการดูแลที่เหมาะสม 4. ผ้าคลุมไหล่การค้นพบสำคัญในปี 2007 รัสเซล เอ็ดเวิร์ดนักประวัติศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านแจ็คเดอะริปเปอร์ชาวอังกฤษได้ซื้อผ้าคลุมไหล่จากการประมูลได้โดยเชื่อว่าเป็นของแคทเธอรีน เอ็ดโดสเหยื่อรายที่ 4 ของฆาตกรผ้าชิ้นนี้ถูกพบที่สถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมเมื่อวันที่ 30 กันยายน ปี 1888 แต่มีเรื่องเล่าว่าผ้าคลุมไหล่นี้ไม่ได้เป็นของเอ็ดโดสแต่เป็นของฆาตกรที่ทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุผ้าคลุมไหล่ชิ้นนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะมีคราบเลือดและคราบอสุจิติดอยู่ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการวิเคราะห์ DNA เพื่อระบุตัวตนของทั้งเหยื่อและฆาตกรได้หลังจากได้ผ้าคลุมไหล่มาในครอบครองเอ็ดเวิร์ดตัดสินใจส่งไปวิเคราะห์ด้วยวิธีการทางนิติวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เอ็ดเวิร์ดอธิบายว่ากระบวนการทดสอบ DNA ใช้เวลากว่า 4 ปีต้องเผชิญกับปัญหาการปนเปื้อนและอุปสรรคอีกหลายประการจนทำให้กระบวนการล่าช้าการวิเคราะห์หลักฐานที่มีอายุกว่าศตวรรษเป็นความท้าทายอย่างยิ่งสำหรับนักนิติวิทยาศาสตร์ทั้งในแง่ของการเก็บรักษา DNA ที่เสื่อมสภาพตามกาลเวลาและการป้องกันการปนเปื้อนจากการสัมผัสในช่วงเวลายาวนานกว่า100 ปีในที่สุดในปี 2014 หรือกว่า 11 ปีที่ผ่านมาเอ็ดเวิร์ดก็ตัดสินใจเผยแพร่ข้อมูลของการวิเคราะห์ DNA นี้ 5. การวิเคราะห์ DNA ย้อนกลับไปเมื่อ 11 ปีที่ผ่านมาด้วยความช่วยเหลือจากดร.จารีโลเฮไลเนนอาจารย์อาวุโสจากมหาวิทยาลัยจอห์นมัวร์ลิเวอร์พูลเอ็ดเวิร์ดได้ทำการแยกชิ้นส่วน DNA ขนาดเล็ก 7 ส่วนจากคราบเลือดบนผ้าคลุมไหล่และ DNA เหล่านี้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับ DNA ของแคเรน มิลเลอร์ทายาทโดยตรงของแคทเธอรีน เอ็ดโดสและผลจากการตรวจสอบยืนยันว่าเลือดบนผ้าคลุมไหล่เป็นของเอ็ดโดสจริงๆดร.โลเฮไลเนนกล่าวกับหนังสือพิมพ์ลิเวอร์พูลเอ็กโคว่าจากการทดสอบผลลัพธ์แรกแสดงความตรงกันถึง 99.2% เนื่องจาก DNA มีสายคู่ที่เสริมกันเราจึงทดสอบสาย DNA อีกสายซึ่งให้ผลตรงกัน 100%ส่วนคราบอสุจิบนผ้าคลุมไหล่ก็ได้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับ DNA ของทายาทของอารอน คอสมินสกี้ผลที่ได้ถึงกับทำให้เอ็ดเวิร์ดตกตะลึงเพราะเขาพบว่ามีความตรงกันและค้นพบตัวตนที่แท้จริงของแจ็คเดอะริปเปอร์ประเด็นที่น่าสนใจคือคอสมินสกี้ไม่มีบุตรแต่การวิจัยได้เปรียบเทียบ DNA ไมโตคอนเดรียซึ่งถ่ายทอดผ่านทางมารดาทำให้สามารถเชื่อมโยงกับทายาทรุ่นหลังได้ในกรณีนี้อแมนดา พูลอสหลานสาวรุ่นที่ 3 ของคอสมินสกี้เป็นผู้ให้ตัวอย่าง DNA เพื่อเปรียบเทียบ 6. ข้อโต้แย้งและความขัดแย้งทางวิชาการแม้ว่าการค้นพบของเอ็ดเวิร์ดและดร.โลเฮไลเนนจะดูน่าเชื่อถือแต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านแสดงข้อสงสัยเกี่ยวกับกระบวนการการทดสอบและผลลัพธ์ที่ได้ประเด็นสำคัญที่ถูกหยิบยกมาคืองานวิจัยนี้ไม่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการที่ผ่านการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญซึ่งหมายความว่าข้อกล่าวอ้างเหล่านี้ไม่สามารถยืนยันได้และวิธีการที่ใช้ไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มงวดข้อสังเกตที่สำคัญที่นักวิทยาศาสตร์วิจารณ์คือ DNA ไมโตคอนเดรียสามารถใช้ยืนยันว่าบุคคล2 คนไม่เกี่ยวข้องกันได้แต่ว่าไม่สามารถยืนยันความสัมพันธ์ด้วยความแม่นยำ 100% โดยเฉพาะเมื่อผ่านไปหลายชั่วอายุคนและยิ่งไปกว่านั้นไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดถึงจำนวนมาร์กเกอร์หรือตำแหน่งจำเพาะของยีนที่ใช้ในการเปรียบเทียบซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญในการประเมินความน่าเชื่อถือของผลการทดสอบนอกจากนี้ยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับประวัติและความน่าเชื่อถือของผ้าคลุมไหล่หลายคนสงสัยว่าผ้าชิ้นนี้เป็นหลักฐานจากสถานที่เกิดเหตุจริงหรือไม่มีการตั้งคำถามว่าแม้ผ้าจะเป็นของจริงแต่อาจจะมีการปนเปื้อนหรือถูกสัมผัสโดยบุคคลอื่นมากมายตลอดช่วงเวลากว่าศตวรรษที่ผ่านมาวารสารวิชาการด้านนิติวิทยาศาสตร์ถึงกับต้องออกแถลงการณ์เมื่อปี 2024 แสดงความกังวลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการศึกษานี้โดยระบุว่าไม่สามารถทำซ้ำผลการวิจัยได้ซึ่งหมายความว่าการทดลองเดียวกันหากทดสอบทำอีกครั้งผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เหมือนเดิมอีกทั้งข้อมูลดั้งเดิมที่อ้างอิงประวัติศาสตร์
ก็ไม่สามารถค้นพบได้ซึ่งเป็นการท้าทายความน่าเชื่อถือของหลักฐานนี้อย่างมีนัยสำคัญ 7. การเรียกร้องความยุติธรรม137 ปีหลังจากเหตุการณ์ฆาตกรรมทายาทของทั้งเหยื่อและผู้ต้องสงสัยกำลังเรียกร้องให้มีการไต่สวนใหม่แคเรน มิลเลอร์ทายาทโดยตรงของแคทเธอรีน เอ็ดโดสกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Daily Mail ว่าชื่อแจ็ค เดอะ ริปเปอร์ได้กลายเป็นสิ่งที่ถูกทำให้เป็นเรื่องร้าวอารมณ์มันได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ในฐานะตัวละครที่มีชื่อเสียงผู้คนลืมเหยื่อซึ่งไม่ได้รับความยุติธรรมในเวลานั้นเธอจึงต้องการให้มีการไต่สวนเพื่อระบุชื่อฆาตกรตามกฎหมายให้ได้และในขณะเดียวกันทายาทของคอสมินสกี้ก็ให้การสนับสนุนการไต่สวนเช่นกันอย่างไรก็ตามเส้นทางสู่การไต่สวนใหม่นั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคภายใต้กฎหมายอัยการสูงสุดเป็นผู้มีอำนาจในการอนุมัติการไต่สวนเพิ่มเติมและเมื่อ2 ปีที่แล้วอัยการสูงสุดในขณะนั้นไมเคิล เอลลิสก็ได้ปฏิเสธคำร้องขอโดยให้เหตุผลว่าไม่มีหลักฐานใหม่ที่เพียงพอหลังจากผ่านไป137 ปีเรื่องราวของแจ็ค เดอะ ริปเปอร์ยังคงหมุนวนอยู่ในวังวนแห่งความลึกลับและการค้นหาคำตอบการกล่าวอ้างเรื่อง DNA ของคอสมินสกี้บนผ้าคลุมไหล่ที่เผยแพร่ตั้งแต่ปี 2014 แต่กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งในปี 2025 สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นเพียงความพยายามของนักธุรกิจในการปลุกกระแสเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการค้าในขณะที่สื่อก็ถูกชักจูงให้นำเสนอข้อมูลเก่าซ้ำๆอย่างตื่นเต้นและหวือหวาทั้งที่ไม่มีหลักฐานใหม่ที่น่าเชื่อถือประเด็นที่ควรได้รับความสนใจมากกว่าคือชีวิตของเหยื่อที่ถูกลืมรากเหง้าของความรุนแรงในสังคมและบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากโศกนาฏกรรมในอดีตแทนที่จะหมกมุ่นกับการระบุตัวฆาตกรที่ทั้งมีความผิดและเสียชีวิตไปนานแล้วนั่นเองครับ